fruits. Vocabulary. Apple. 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 กล้วย Banana. กล้วยส้ม Orange. ส้มสตรอเบอรี่ Strawberry. สตรอเบอรี่บราบา Breba. บราบาองุ่น Grape. องุ่นแตงโม Melon. แตงโมสับปะรด Pineapple. สับปะรดมะม่วง Mango. มะม่วงมะละกอ Papaya. มะละกอกีวี Kiwi. กีวีลูกแพร Pear. ลูกแพรเชอรี่ Cherry. เชอรี่ลูกพีช Peach. ลูกพีชลูกพลับ Plum. ลูกพลับมะนาว Lemon. มะนาวมะนาวเขียว Lime. มะนาวเขียวส้มแมนดาริน Mandarin. ส้มแมนดารินราสเบอร์รี่ Raspberry. ราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ Blueberry. บลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ Blackberry. แบล็คเบอร์รี่ทับทิม Pomegranate. ทับทิมมะพร้าว Coconut. มะพร้าวอินโพนัง Fig. อินโพนังแตงน้ำ Watermelon. แตงน้ำกระท้อน Passion fruit. กระท้อนอะโวคาโด Avocado. อะโวคาโดอะเดรส
date, address เชอริมอยา cherimoya, เชอริมอยา ลิ้นจี่ lychee, ลิ้นจี่ ฝรั่ง guava, ฝรั่ง เกรปฟรุต grapefruit, เกรปฟรุต ลี่ loquat, ลี่ กระท้อน dragon fruit, กระท้อน